อนนี้ค่ะเราอยู่กันที่หน้าไลฟ์เฮาส์แล้วโอ้หน้าบานมากค่ะก็อันนี้เป็น Elvis All นะคะแล้วก็ชั้น2เป็นขายเมอร์สตรงนี้คือขายเมอร์สนะคะเมื่อกี้เราเจอคนญี่ปุ่นที่ไปดูที่ไทยด้วยแล้วเราก็ไม่รู้จะพูดว่าเขาว่าไงใช่ไหมเราก็เลยบอกว่าเนี่ยเราคือคนที่วาดรูปไปแจกในงานนะคะเขาก็จำได้ นี่ก็รอต่อแถวกันอยู่นะคะวันนี้นะคะเราซื้อของเรียบร้อยนี่เปลี่ยนเสื้อละเป็นเสื้อเดคอร์แหละเราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็เลยมาดูเล่นแถวนี้ซึ่งก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเหมือนมันก็เป็นย่านแบบตึกบ้านเล็กๆตึกเล็กๆอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะถัดกล้องกูก็ไม่รู้จะไปไหนกันค่ะเพราะว่าประตูเปิด4 โมงประตูเปิด5 โมงนะคะเหมือนข้างหน้าจะเป็นอะไรสักอย่างนะคะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันเหมือนฉันจะเจอถนนสายแฟชั่นของที่นาโกย่านะคะเหมือนทุกคนแต่งตัวเฟี้ยวฟ้าวมากอารมณ์เหมือนเดินอยู่อเมริกันมูระคือดูแถวดิแม่งเป็น100แล้วกูอะไรกูB15คือแบบ今日はね
今日はね久しぶりにやる曲とかが何曲かあって、まあ1個前もそうだけど飾っててもかっこよくねえと思ってこの「ネイキッド」っていうタイトルをつけた。お前らの歌を聴かせてくれ。そのまま来いよ名古屋。ついてるだろ。
待ってめっちゃ元気じゃん。この本編との温度差やばいね、毎回ね。もうね、これが楽しみで来てる人いるでしょ。アンコールから来るやつもいるかもしれない。いや嬉しい、そんなにあり。1位にね、念願の女限定と男限定やります。なんか諸説によると某ウーバーワールドさんと日にちが被ったんですか？なんか見たよ。わかんない。知ってる人いる？じゃあ勘違いです。怖いです。ホラーです。ジム行きたいがすごい口癖になってる。でもほらジンのさ俳優さんいるじゃん。ジンってドラマあったじゃん。大沢41234。2回目のライブがさ、地元じゃなくて4人呼べたってすごくない？逆に。ああ、俺そう思うよ。確かに。うん。確かに。それは名古屋から来てくれた人たちなのかな。わかんない。まあわかんないわね。そう、もう2回目だからさ。そうだよね。いやすごいと思うけどね、逆に。すごいかな。いやじゃあすごいわ俺たち。ね、着実にこうねアップステアしてなんかね、いずれは武道館とかね行けたらいいなって思ってるんですけど、多分俺らが武道館やったら秒で出禁になる気がするってさっき話してたよね。話しました。まあやりたいねいつか。まずステージの上でお酒を飲まないっていう約束からしてダメだよそんな。絶対無理だよ。まあまあ本当にね。そうそうギター持った方がいいですか。Are you ready? Are you ready?
とうございました。We are Let's go! ก็ตอนนี้อยู่ที่ไทยเรียบร้อยนะคะกำลังจะนอนตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 4 หน้าสดเวอร์ ก็คืออยากจะมารีแคปแบบช่วงที่เราไปดู Dexcon เนาะจะได้เอาไปใช้ในวิดีโอได้เลย ขออภัยถ้าเกิดสภาพเป็นเราดูแบบนะนิดนึงเราตั้งแต่ตอนจองตั๋วเลยแล้วกันด้วยความที่เราอะเคยไปดูไลฟ์เฮาส์ที่โตเกียวแหละครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าอันนั้นอะเราไปซื้อตั๋วหน้างานถ้าเทียบกับงาน Dexcon แล้วอะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเพราะว่าตั๋วเขาอะขายหมดเร็วค่อนข้างหมดเร็วมากๆตั๋วญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะเปิดเป็นลอตเตอรี่ใช่ไหมเขาจะเปิดเป็นลอตเตอรี่แล้วทีเนี้ยเราไม่ได้ซื้อตั้งแต่แรกอะไอ้ที่เหลือมันจะเหลือไม่กี่ใบเลยเว้ยคือแบบถ้าเกิดซื้อทั้งที่หลังเลยนะซึ่งมันยังซื้อได้อยู่ตอนที่เราซื้อประมาณก่อนจะไป2 เดือนก็ซื้อเรียบร้อยโดยแบบพี่คนหนึ่งที่เพื่อนเราแนะนำมาว่าเขารับกฎบัตรญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะคะก็รวมๆแล้วค่าตั๋วไม่แพงนะแต่ว่าอาจจะมีพวกค่าดำเนินการที่แบบว่าพี่คนกดเนี่ยเขาจะคิดใบละ500อะไรอย่างงี้แต่รวมๆก็รับได้อยู่แบบไม่แพงมากนะทีเนี้ยก็การไปรับตั๋วนะคะก็จะมีแบบ e-ticket เนาะแล้วก็มีแบบว่าที่เราเอาเหมือนQR code หรือโค้ดสักอย่างอะเหมือนพี่เขาจะส่งมาให้เราช่วงแบบว่ามันจะมีวันบอกว่าแบบเราสามารถไปรับตั๋วได้ตอนไหนเนี่ยก็ไปรับที่เซเว่นหรือแบบพวกร้านสะดวกซื้อที่ร่วมรายการอะไรเงี้ยก็เหมือนไทยเนาะที่แบบไปเอาเซเว่นได้ประมาณนั้นแล้วก็มีค่าธรรมเนียมอีกออกบัตรอีกนิดนึงนะคะแบบ110 เยนอะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็ไปเอาที่นู่นเรียบร้อยนะคะคือดีมากเว้ยที่เราเช็คก่อนว่าเป้าหมายหนึ่งเลยที่เรามาดูที่ญี่ปุ่นนะคะก็คือเราอยากจะมาซื้อสินค้าของวงเราเป็นแฟนคลับใหม่เนาะเราแทบจะไม่มีสินค้าเลยนอกจากแบบที่รอบที่เขามาที่ไทยเราก็ซื้อแค่เชกิเว้ยแต่ซื้อให้เชกิเลยใบละ300ก็2 อันก็600แล้วแล้วฉันซื้อบัตร VIP เขา 3,500 ก็เลยแบบแต่เอาจริงมันถูกมากเลยเว้ยสับ 3,500 กับวงแบบวงญี่ปุ่นคือแบบเอาจริงคนญี่ปุ่นก็หาดูไม่ได้นะหาทำไม่ได้จากประสบการณ์ที่ไปดูมาแล้วหลายรอบไม่ได้หลายรอบก็แบบดูทรงแล้วแบบวงดูเป็น introvert จัดแบบเขาดูแบบคือเรายังไม่เคยเห็นรูปแฟนคลับที่ถ่ายกับวงเลยแบบเลยซึ่งเราก็แบบว่าหรือเขาคืออย่างบางวงเขาจะมีแค่เชกิเลยที่แบบว่าอย่างใครเคยไปงานคอสเพลย์ค่ะจะรู้ว่าแบบการที่เราจะได้ถ่ายรูปกับเขาทีนึงเนี่ยคือเราต้องจ่ายตังค์นะถึงจะได้ถ่ายรูปซึ่งมันแล้วแต่วงด้วยแหละว่าจะจัดไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเราเคยเห็นแบบของวงอื่นทำอะไรเงี้ยซึ่งแต่วงนี้เรายังไม่เคยเห็นนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งตามเนาะเหมือนอยากรู้ว่าแบบว่าต้องไปซื้อของยังไงนี่นั่นใช่ไหมเพราะว่าเรากะจะไปก่อน1 ชั่วโมงประตูเปิด5 โมงเล่น6 โมงแล้วทีนี้เรากะจะไปประมาณแบบ4 โมงอะไรเงี้ยซึ่งคือเราว่าต้องเช็ค Twitter ตลอดใช่ไหมเพราะว่าแบบวงเขาอัปเดตในนั้นอะไรเงี้ยแล้วซึ่งเขาก็ลงเวลาขายของประมาณบ่าย 3 มันแบบมันบ่าย 3 ถึงบ่าย 4 ครึ่งก็แบบกูต้องไปก่อนทีนะอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวของหมดนี่นั่นนะคะซึ่งดูจากแมปแล้วไอไลฟ์เฮาส์ในนาโกย่ามันไม่ไกลมันแบบมันใกล้รถไฟฟ้ามากๆก็เดินทางง่ายแบบไม่ได้มีอะไรยากเลยสถานีรถไฟมันใกล้กับไลฟ์เฮาส์ใช่ไหมแล้วในสถานีรถไฟเองมันก็มีแบบตู้ล็อกเกอร์เก็บของอะไรเงี้ยคือตอนแรกไม่กะจะฝากหรอกแต่ว่าพอไปต่อแถวเล่าก่อนว่าพอเราไปถึงก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำมั้งคือไลฟ์เฮาส์ที่นี่เป็นไลฟ์เฮาส์ที่น่าสนใจมากมันเป็นแบบเหมือนตึกแถว3 ชั้นแล้วใกล้ๆก็จะมีไลฟ์เฮาส์อีกประมาณ2 ที่เราแบบพอจะเห็นในแมปนะแบบที่เขาเล่นกันบ่อยๆก็จะมี Elvis All มีอะไรนะ Electric Ladyland นะแล้วก็มีข้างหลังอีกอันนึง
ซึ่งแบบมันเป็นไลฟ์เฮาส์ที่แบบเหมือนเราเคยเห็นแบบสมมติว่าเขาจัดงานใหญ่ทีนึงอะเขาก็จะจัดที่เนี่ยพร้อมกัน3 ที่เลยเว้ยแล้วก็แบบให้เราเดินเอาเองว่าแบบวงไหนอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นอะซึ่งก็น่าสนใจดีซึ่งเราอะพอเราไปถึงใช่ไหมแปลกใจมากว่าเจอคนญี่ปุ่น2 คนที่เขามาดูที่ไทยเว้ยคือเราจำได้เขาจากแบบจับรูปร่างกับผมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอะเอาแฟนอาร์ตไปแจกวันงานที่ไทยว่ะแบบจำคนญี่ปุ่นได้เพราะว่าเขามากันไม่เยอะแบบมีประมาณแบบ4-5 คนอะไรเงี้ยที่แบบมางานมีตติ้งหลังจากที่งานคอนเสิร์ตจบอะเราก็เลยพอจำหน้าเขาได้แล้วก็แบบเฮ้ยยูแบบแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเรามาจากไทยนะแล้วก็แบบเฮ้ยแบบแล้วเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งไปมาซึ่งเราก็บอกว่าเราจำได้เราก็เลยแบบเปิดแฟนอาร์ตให้ดูว่าแบบเนี่ยฉันเป็นคนวาดอันนี้ที่แจกไปอะไรเงี้ยเขาก็แบบอ๋อเหรออะไรอย่างงี้เรายืนคุยกันนะคะเขาก็แบบว่าแนะนำว่าแบบแบบยูมาซื้อของหรออะไรเงี้ยซึ่งเราก็บอกว่าใช่อะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเนี่ยยูอาจจะต้องรีบต่อแถวหน่อยนะเพราะแบบเดี๋ยวคนมันเยอะอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นนะคะเขาก็แบบเปิด Google Translate คุยกันอะไรเงี้ยก็แต่เขาก็เข้าใจภาษาอังกฤษค่อนข้างดีนะสรุปก็คือเราวันนั้นเราได้คิวที่2นะตอนซื้อของก็หมดไปเกือบรอบแรกอะเราหมดไปประมาณ15,000 เยนนะแล้วก็มีเชกิค่ะอีกทีหลังคอนเสิร์ตจบนะคะที่ไทยเนี่ยมันจะตกไปละ300เนาะแต่ที่ญี่ปุ่นอะด้วยความที่ค่าเงินมันถูกมากตอนเนี้ยมันก็เลยเหลือประมาณแบบ220สักอย่างอะซึ่งเราก็ซื้อมา4 ใบทุกคนแบบใบละ1,000 เยนนะคะความพิเศษของเชกิในแต่ละงานก็คือมันเป็นเชกิแต่วันต่อแบบเชกิแบบของวันนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเขาลิมิตให้ซื้อแค่คนละ4 ใบเนาะซึ่งเราก็งงเหมือนกันตอนแรกที่ไปซื้อก็แบบคือตอนแรกอยากได้ประมาณ5แต่ว่าซื้อไม่ได้เพราะว่าเขาบอกซื้อได้แค่4ต่อแถวซื้อของเสร็จแล้วมันประมาณแบบ3:30เองทุกคนแบบมันประตูมันเปิด5 โมงอะแล้วทีนี้คนญี่ปุ่นเขาก็แบบขอตัวก่อนไปแบบไปกินข้าวไปนู่นนี่นั่นนะเพราะว่าเขาเองไม่ได้ซื้อของนะเขาแค่เหมือนมาถ่ายรูปเนี่ยซึ่งเราแปลกใจมากว่าที่เรามาตามติ่งวงใหม่จะเป็นช่วงที่เขาครบรอบเลยอย่างบอกแท็กเหมือนกันที่เราแบบเพิ่งตามได้มาประมาณแบบเกือบ2 ปีมั้งเพราะปีเนี้ยมันครบรอบ8 ปีของบอมเหมือนกันเราตามบอมตอนช่วงครบรอบ6 ปีจำได้เลยเพราะว่าเขาขายเสื้อกันอยู่เรามาดูเดคอร์ปุ๊บครบรอบ8 ปีพอดีเห็นใน Twitter มั้งแบบว่าเขาลงแบบ anniversary สักอย่างแล้วก็มีแบบพอไปงานสถานที่จริงก็มีช่อดอกไม้2 ช่อแบบใหญ่มากเหมือนแบบเป็นพวงแบบเหมือนที่เขาแสดงความยินดีสักอย่างก็เขียนว่าแบบanniversary แบบเดคอร์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีของมากิไว้ที่แบบเป็นมือซัพพอร์ตมือกลองอะไรเงี้ยวงจะ10 ปีแล้วกูเพิ่งมาตามนะคะก็แต่ก็ยังดีนะที่แบบว่าเราพอเขามาไทยแล้วเราไปดูอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดีมากพอเราซื้อของเสร็จเลยค่ะที่เนี้ยของมันเยอะมากใช่ไหมเราก็เลยแบบตัดสินใจที่แบบแล้วเราอยากเปลี่ยนเสื้อวงด้วยเนาะก็เลยแบบเดินกลับไปสถานีรถไฟนะแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อแล้วก็เอาทุกอย่างที่แบบไม่ได้ใช้เก็บไปในล็อกเกอร์นะแล้วก็เอามาแค่กระเป๋าตังค์ยาดมมือถือแค่นี้เลยความที่มันเหลือเวลาเป็นชั่วโมงทุกคนเราก็เลยแบบไปเดินเล่นดีกว่าก็เลยแบบว่าเดินไปเรื่อยๆก็คือมันเหมือนเป็นย่านที่แบบเป็นย่านช้อปปิ้งเป็นย่านแฟชั่นนิดนึงนะคะข้างหลังแล้วก็เดินไปแล้วคือมันมีช่วงหนึ่งที่เราจะสูงกับผู้หญิงคนนึงแล้วแบบเขาแต่งตัวโคตรแบบฮาราจูกุพังแบบเจาะปากแล้วก็แบบทำผมเด็ดล็อกยาวๆแล้วก็แบบแต่เป็นเด็ดล็อกที่แบบว่ามีประมาณ3-4 เส้นต่อข้างหลังแล้วเขาแต่งตัวแบบเท่มากเว้ยแล้วคือเหมือนเขาก็มองเรานิดนึงว่าแบบเพราะว่าวันนั้นเราแต่งหน้าไม่ปกตินี่ทุกคนเราทาปากดำแบบคือเราสึกว่าการไปดูเด็กคอต้องปากดำตาฟ้าเท่านั้นถึงจะไปดูแบบอินเพราะเราชอบแต่งหน้าตามแบบพวกนักร้องอะไรอย่างงี้ซึ่งแบบเด็กคอเขาแบบปากดำตาฟ้ากันหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เลยพยายามแล้วก็เลยแบบเป็นอินสไปเรชันในการแต่งหน้าไปดูแต่ละครั้งเหมือนเขาก็มองเราเว้ยแล้วก็มองเขาเพราะแบบเขาแต่งตัวเท่มากใช่ไหมแล้วแกให้ทายสรุปเดินมาเจอที่ไหนกันรู้ไหมเดินมาเจอเขาที่หน้าคอนเสิร์ต ตอนนั้นเหมือนมีงานทั้งหมด3 งานก็คือไลฟ์เฮาส์ทุกที่จัดแต่ด้วยความที่ไลฟ์เฮาส์มันเล็กทุกคนมันจะเข้าได้มันแบบ100แบบ200-300 คนอะไรเงี้ยซึ่งคน
คนมันก็ไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นเขาจัดโซนดีหมายถึงแบบด้วยความที่ลายฟ้ามันติดฟุตบาทแบบข้างนอกเลยอะอารมณ์แบบเขาก็เลยต้องแบบเว้นที่ตรงกลางไว้ให้แบบว่าเป็นที่สาธารณะเดินแล้วก็แบบเขาก็จะกั้นไม่ให้เราแบบออกมาแบบในโซนที่แบบคนส่วนใหญ่ใช้เดินอะไรเงี้ยเดินกลับมาช่วงที่แบบ5 โมงใช่ไหมคะคือการดูคอนเสิร์ตญี่ปุ่นอะมันค่อนข้างจะมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายอย่างของเราอะก็คือเราคิดว่านะทุกคอนเสิร์ตน่าจะมีคิว เพราะว่าบนบัตรของเราอะมันเขียนไว้ว่า B15 ใช่ไหมคือเราไม่ได้รู้มาก่อนเลยว่าแบบว่ามันคิวมันคือแบบเลขยังไงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งพอไปยืนจริงๆอะมันมีตั้งแต่ A1 ถึง100มี A100 ถึง200แกคิดดูฉันเป็น B แบบ B15 เพราะก่อนอันเนี้ยที่เราไปดูมาเขาจะเรียกเราจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อเขาเรียกเบอร์เราเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เนี่ยเหมือนเขาเรียกทีละ100-200อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเขาก็แบ่งโซนชัดเจนมากๆเลยซึ่งพี่คนญี่ปุ่นอ่ะเขาก็เดินกลับมาพอดีนะแล้วเขาก็แบบว่าเนี่ยยูได้คิวเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็บอกว่า B15 แบบว่าแบบอันแบบแบกแล้วว่าแบบไอเศษ B อ่ะมันเป็นเศษแบบเหมือนเศษบัตรที่เหลือจริงๆเว้ยก็คือแบบเอาจริงปะถ้าเกิดเราไม่ตัดสินใจซื้อช่วงนั้นนะก็อาจจะไม่ให้ดูนะแล้วคนญี่ปุ่นเขาก็ได้คิวประมาณ A100 อะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยให้เข้าก่อนเราอยู่แล้วแล้วคือเราขำมากเว้ยว่าคือความที่เราไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลยใช่ไหมเราก็จะไม่รู้เลยว่าเขาพูดว่าอะไรเราจำได้แค่อย่างเดียวคือไอตัวเลขภาษาญี่ปุ่นเบอร์ของเราเป็นภาษาญี่ปุ่นก็คือจูโกบังก็คือ15 B15 คือเป็นสิ่งที่เราจำได้เว้ย ถามพี่แมวรอบนึงแล้วก็คนญี่ปุ่นก็บอกเรารอบนึงนะคะทีเนี้ยพอโซน A เข้าหมดแล้วปุ๊บเขาก็จะเรียก B ขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็เดินขึ้นไอ้บันไดเนี่ยขึ้นไปเนาะแล้วเขาก็จะแบบว่าเรียกว่า B1 B2 B3 B4 เนี่ยจนแบบถึงเบอร์เรานะคะแล้วเราก็แบบจุกุบังเนี่ยงวนลืมนะคะแล้วก็แบบเราก็เลยได้เข้าไปในไลฟ์เฮาส์เนาะที่เนี่ยการเข้าไลฟ์เฮาส์แต่ละที่มันก็จะมีพวกค่าเครื่องดื่มเนาะอย่างคอนก่อนหน้านี้ที่เราเคยไปมาเขารวมไปในบัตรแหละแล้วเขาก็จะแจกแบบบัตรลิงก์มาให้เราเลยอันนึงนะคะแต่ที่เนี่ยเหมือนเขาคิดที่หลังไม่ได้รวมอยู่ในค่าบัตรคอนเสิร์ตนะก็จะต้องจ่ายอีกประมาณ600 เยนนะคะแล้วก็เขาก็จะให้ใบเครื่องดื่มมาที่เราสามารถแลกได้ตอนแบบก่อนหรือหลังอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ได้บัตรเครื่องดื่มมาปุ๊บก็เข้าไปดูโชคดีว่าที่แบบว่าคอนส่วนใหญ่มันมักจะเป็นแบบคนไม่ค่อยไปออกข้างหน้าเท่าไหร่อารมณ์แบบยืนตรงไหนก็ได้หลังๆอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเราก็เป็นสายแบบแทบจะหน้าเวทีทุกงานอยู่แล้วนะแต่ด้วยความที่งานนี้เราได้เข้าหลังจริงๆเราก็เลยอยู่ประมาณแถว3แถว4จากข้างหน้าค่ะก็คือถือว่าไม่ไกลมากนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ฟิลข้างหน้าจ๋าเลยขนาดนั้นนะแต่ซูมก็ชัดอยู่ทีนี้ก็คอนเสิร์ตก็เริ่มไปค่ะรู้สึกว่าความที่เราดูเด็กคอไปแล้ว2 เดือนที่แล้วเนอะแล้วเรารู้สึกว่าใหม่มากกับเด็กคอแล้วความที่จะไปดูย้อนสิ่งที่ถ่ายมาคือแบบเขาให้ถ่ายแค่เพลงเดียวแกซึ่งเราก็แทบประจำอะไรไม่ได้อยู่แหละแบบฟังมาแบบเพลงละครั้ง2 ครั้งใครจะไปจำได้ว่าแบบในคอนเสิร์ตเนาะตอนที่เนี่ยเราก็เลยแบบมีความแบบเบลอๆนิดนึงกับคอนเสิร์ตที่ไทยเราแทบจะแบบจำเพลงที่เขาร้องไม่ได้ด้วยซ้ำอาศัยช่วง2 เดือนเนี่ยค่ะมานั่งดูไลฟ์ใน YouTube แบบที่แฟนคลับเป็นคนลงนี่นั่นเนาะก็แบบว่าได้ฟีลแบบว่าเขาร้องว่ายังไงนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มาฝึกร้องเองนู่นเนาะแต่ความพิเศษของไลฟ์เนี่ยเรารู้สึกว่าคากามิลงใน Twitter เองว่าแบบเขาจะลงร้องเพลงที่ไม่ได้ร้องมานานนะคะซึ่งก็จริงมากเพราะว่าตลอด2 เดือนที่ผ่านมาเรานั่งดูลิสต์เพลงตลอดเลยนะว่าแบบว่าเขาร้องอะไรบ้างซึ่งมีความหลากหลายแบบมากเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะคะเทียบกับอย่างแบบหลายๆวงที่เราไปดูมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างมันก็อยากจะมีเพลงที่แบบเขาร้องเสมอแบบ Naked Savior หรือแบบ Still Alive อะไรเงี้ยที่แบบร้องแทบจะทุกคนอยู่แล้วมันก็จะยังมีเพลงแบบเดิมที่เขายังร้องอยู่ใช่ไหมมันก็ยังแบบว่าพอแบบเป็นซึ่งเป็นเพลงที่เราชอบไปนะแบบเพลงแบบ Naked หรือแบบ Savior อะไรเงี้ยไม่สามารถพูดได้ว่าเราร้องได้แบบ100% เต็มแต่อย่าง Still Alive นี่คือร้องได้แน่นอนอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เราเป็นสุกว่าเราไม่กล้าร้องดังมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่ได้เน้นร้องเขาเน้นแบบ participate เขาเน้นอะไรวะ
เขาเน้นการเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นหลักการชูมือสัญลักษณ์หรือแบบการเฮดแบงอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แบบเขาทำกันพร้อมเพรียงมากซึ่งครั้งนี้เราก็ได้สัญลักษณ์มาใหม่เราจะบอกว่าคืออะไรพูดถึงลิสต์เพลงอะอย่าง Cockroaches อะเอาจริงเป็นเพลงที่แบบว่าเราไม่คิดว่าเขาจะเอามาร้องด้วยอะคือแบบเราไม่เคยเห็นในลิสต์เพลงช่วงนี้เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเราก็แบบแปลกดีเฮอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเพลงที่เราชอบเหมือนกันนะแบบhey cockroaches มันก็สนุกดีอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเพลงอะไรอะเพลงแบบ breathe อย่างเงี้ยที่แบบโอ้อาจจะมันมีหลายเพลงมากที่เราแบบเราไม่ได้ตั้งใจฟังขนาดนั้นคือแบบเราถ้าเกิดฟังใน Spotify เราก็จะเลื่อนผ่านอะไรเงี้ยเพราะแบบก็เราก็จะมีเพลงที่ชอบเลยเนาะอย่างแบบแต่เสียดายที่เขาไม่ร้อง Visitor ที่แบบเราอยากฟังมาก Visitor คืออยากฟังมากนะคะกับSelf Hatred แต่อันนี้เราเคยฟังที่ไทยแหละอันนี้จำได้เพราะว่าชอบมากนะคะแต่โดยรวมก็เป็นเพลงเก่าที่ถ้าเกิดใครฟัง Dexcall ก็จะรู้นะคะว่าเพลงเขาไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นครับเทียบกับแบบ8 ปีเนาะแต่ก็เข้าใจแหละเพราะแบบฟิลแบบทำอัลบั้มมันคงไม่ได้มีตลอดเวลาอะไรเงี้ยคิดว่าวงน่าจะทำอัลบั้มใหม่นะเพราะว่าเหมือนก็ออกมาหลายเพลงอยู่นะแบบ Skin Deep หรือแบบ Still Alive อะไรเงี้ยซึ่ง Skin Deep มันมากแบบแล้วก็สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งที่มาดูญี่ปุ่นเลยนะก็คือแบบทุกคนเฮดแบงกันแรงมากแบบผู้หญิงอะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคือที่ไทยอะเราก็เห็นว่าทุกคนอะเฮดแบงพร้อมกันแบบสุดๆแล้วนะที่นู่นคือแบบ amazing มากๆอะแบบด้วยความที่จังหวะมันได้ด้วยมั้งอะไรเงี้ยโอ้โหคอจะหลุดกันแต่ละคนแล้วคือด้วยความผมที่ผู้หญิงยาวใช่ไหมมันจะเป็นแบบการเหมือนสะบัดผมที่แบบพร้อมกันทุกคนแล้วมันดูแบบฮาร์ดคอร์จัดมากอะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากคือแบบญี่ปุ่นเขาจะมีท่าซึ่งเราไม่รู้ว่าแบบมันเกิดขึ้นโดยการที่แบบวงเป็นคนนำหรือเปล่าหรือว่าเขาทำกันเองนะแต่ว่าอย่างเพลง Naked อะ Let's go in bed I want like this forever เนี่ยท่อนเนี่ยก็คือมีตั้งแต่ที่ไทยแหละที่เรายังพอจำได้เนาะแต่อันเนี้ยเราเห็นคากามิทำก่อนตอนขึ้นท่อนนั้นจะมีท่อนรัวๆแบบพวกกองหรืออะไรที่จะเป็นจังหวะรัวเขาจะทำท่านี้กันเว้ยแบบทำมือปั่นแบบซึ่งเรางงมากว่าตอนแรกอะไรกันวะแบบทำอย่างเงี้ยทั้งคอนอะซึ่งมันก็ได้ฟิลดีนะแบบจังหวะกองอะไรเงี้ยหลังๆก็ทำตามแบบมันมากเราเห็นแมงก็แบบสุดๆอะคือแบบคือปกติคนทำอย่างนี้ใช่ปะแต่จริงๆคนที่เขาทำแบบเนี้ย คือเราลองพยายามทำแล้วเราไม่ไหวเราปวดหัวเราก็เลยได้ทำแค่นี้พอนะก็สนุกดีนะที่นั่นอะมีเขาเรียกว่าอะไรอะวัฒนธรรมที่เราสามารถแบบทำตามได้แบบที่เขาทำตามกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ Amazing มากแต่ก็เสียดายอย่างนะที่ว่ามันครบรอบ8 ปีใช่ไหมแต่ว่าเขาก็คุยกันเยอะมากเลยนะมันเป็นช่วงแบบระหว่างอังกอร์แล้วก็เขาคุยกันยาวมากเขาคุยกันเยอะมากฉันฟังไม่ออกเลยเว้ยแต่ก็เหมือนแบบน่าจะเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องแบบสมัยนู้นอะไรเงี้ยเพราะว่าโทรุก็อยู่กับวงมาค่อนข้างนานนะเขาเหมือนจากที่แบบถ้ากระดูในประวัติก็จะเห็นว่าแบบว่าเขาเคยออกไปรอบนึงแล้วเข้ามาใหม่แล้วก็กลับมาใหม่อะไรเงี้ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบขำขันกันแบบตลกอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเรื่องตลกเพราะว่าคนขำกันทั้งโฮเลยซึ่งฉันก็ยืนอยู่อะไรเงี้ยจบคอยมานั้นมาค่ะแล้วเหมือนคากามิลงใน Twitter ว่าแบบขอโทษด้วยนะที่แบบว่าจะประกาศเรื่องอะไรสักอย่างก่อนหลังจากคอนเนี้ยจบแหละแต่ว่ายังประกาศไม่ได้เพราะว่ามีปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งเราก็งงว่ามึงประกาศอะไรวะคือแบบกูฟังไม่ออกอะไรเงี้ย แล้วเราก็เลยแบบแคปจอไปถามคนพี่ญี่ปุ่นคนท่านนั้นนะเขาว่าแบบexcuse me you พอดีไอไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาพูดอะไรกันอะไรเงี้ยแล้วยูแบบเขาจะประกาศอะไรกันหรออะไรเงี้ยซึ่งเขาก็แบบว่าพิมพ์ว่าแบบวันนั้นเขาคุยอะไรกันมาเท่าที่เขาจำได้นะคะแล้วก็บอกแล้วว่าอาจจะเป็นคอนเสิร์ตเด็กเฟสปีหน้าที่เขาจะประกาศ
ซึ่งเป็นคอนหนึ่งที่ตั้งใจเลยว่าจะไปแน่ๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเฟสที่เดคอร์เป็นคนจัดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดแน่นอนว่ามีเคนโนซิสกับจิลูกะนี่คือแบบดีมากเพราะว่าเรารู้จักเราก็อยากดูดิวิลลูฟด้วยที่แบบเป็นเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ดีนะการไปดูเฟสนะเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้จักได้อีกหลายๆวงเลยอะแล้วก็เป็นการให้แบบลองเทสหูตัวเองดูว่าแบบชอบไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เลยค่อนข้างอยากจะไปงานเฟสนะคะซึ่งเราก็ลองคำถามเขาว่าจะจัดที่ไหนซึ่งเขาก็บอกว่าน่าจะจัดที่นาโกย่านะเพราะว่าวงอะเบสที่นาโกย่านะคะซึ่งเราก็เจอกันนาโกย่าถ้าเกิดเขาจัดที่นู่นนะก็ฉันจะไปแน่นอนก็ถ้ายังไงก็อาจจะมาอัปเดตอีกทีนี่นั่นนะคะใดๆคือตัดคลิปก่อนทุกอย่างจบเนาะทุกอย่างจบแล้วก็ซื้อเชกิกลับบ้านที่บอกว่าใบละ1,000นะคะก็กลับบ้านปุ๊บต่อจากนั้นเราก็เหมือนด้วยความที่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะเขาเล่น Twitter ใช่ไหมเราก็เลยเหมือนแบบส่วนใหญ่เราจะไปหวีดในข้อใน Twitter นะเพราะว่าแบบแฟนคลับเขาเยอะในนู้นเนาะเหมือนเราก็ค่อยตามดูว่าแบบเขาลงอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ตามไว้หลายคนเนาะดูแล้วอิจฉามากแบบทำไมทุกคนได้เชกิแบบมุมหน้าคากามิคือดีมากคือของเราอะตลกมากที่แบบเขาหันหน้าแบบทุกใบเว้ยที่เราได้อะจริงๆอะเราได้คากามิมา2 ใบได้โทรุมา2 ใบแต่ว่าเราติ่งคากามิเราก็เลยเอาโทรุไปแลกคากามิมาใบหนึ่งแล้วก็เป็นใบที่เขาหันหน้ามาแบบนิดนึงแต่ก็เป็นมุมเดียวกันอะซึ่งเราก็งงแบบทำไมกูได้แต่มุมนี้วะแบบไม่ได้หน้าตรงมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วซึ่งใบดีอะเป็นใบที่เราไปแลกมันหมดเลยนะแบบไม่ใช่ใบที่เราจับได้อะเนี่ยเดี๋ยวรอดูเลยว่าปีหน้าจะมาไหมซึ่งเราว่าอาจจะมีโอกาสนะคะเพราะว่าเทียบกับจำนวนไลฟ์เฮาส์ที่นู่นกับคนที่เนี่ยที่นี่ไม่น้อยนะที่ไทยอะเรารู้สึกว่าบัตรขายดีบัตรโอเคด้วยซ้ำอะแบบคนไม่น้อยเลยอะแล้วคนก็ทุกคนดูให้ความร่วมมือมากนะเนี่ยแล้วเราก็เลยรู้จักแฟนคลับคนไทยอีกประมาณ 2-3 คนได้อะไรเงี้ยที่แบบเขามากดรีทวิตเตอร์หรือแบบมากดไลค์ทวิตเตอร์เราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเนี่ยถ้าเกิดเรคคอร์สมาอีกก็เจอกันนะคะอะไรอย่างงี้เราก็แซวคุณพี่ญี่ปุ่นว่าคุณพี่คะถ้าเกิดว่าเด็กซอมาไทยอีกไหมคะเนี่ยแล้วเขาบอกว่าไปค่ะ ก็นะคะพลังติ่งจะอยู่กับเราตลอดไปขอให้เราแค่มีตังค์นะคะน่าจะมีประมาณนี้แหละนะคะก็เป็นคอนเสิร์ตที่ประทับใจในความหล่อของกามิอีกแล้วนั่นแหละช่วงแรกคือจะเป็นแบบนี้แหละแบบมืดมนไม่ได้มืดมนเขาเรียกว่ามัวเมากับความหลงระเริงนี้ต่อไปนะคะ ไปนอนเถอะตอนนี้จะ 5:00 แล้วก็โอเครีแคปไปเท่านี้แล้วกันค่ะ